จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉันจะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดSubscribeกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับมาอยู่กับช่อง The Rush Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่อง The Gifted นะครับผมซีซั่น2 Grand Duration นะครับก็ต้องบอกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่3แล้วที่ผมเนี่ยจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็ได้วิเคราะห์ตัวอย่างไปแล้วนะครับผมคลิปหนึ่งแล้วก็ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องย่อนะครับและคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงประเด็นที่ใครหลายๆคนนะครับผมสงสัยนะครับเกี่ยวกับรูปปกนะครับว่าในรูปปกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของคนที่ใส่ฮู้ดนะครับผมในมุมมืดสีดำนะครับแล้วก็อีกหลายๆมุมเลยที่ปะปนเหมือนมีการบอกใบ้เกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องเนี่ยอยู่ในปกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมจะขอหยิบยกจุดที่น่าสงสัยหลายๆจุดเนี่ยออกมาพูดมาคุยนะครับก็จากที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ก็มีหลายๆคนนะครับผมเข้ามาคอมเมนต์เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงประเด็นพวกนี้กันนะครับเริ่มต้นจากคนที่ใส่ฮู้ดสีดำข้างล่างกันก่อนเลยแล้วกันนะครับต้องบอกว่าถ้าใครเนี่ยมองด้วยตาเปล่านะครับผมก็จะเห็นเหมือนมีเงาเป็นสีดำๆนะมองเหมือนเขาใส่ฮู้ดสีดำแต่พอเราเนี่ยปรับแสงให้มันมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็เห็นความชัดขึ้นมาแหละแต่รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ฮู้ดสีดำนะมันเหมือนจะเป็นฮู้ดสีเทามากกว่านะครับซึ่งตัวละครลับตัวนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยเดาหนึ่งแหละคือชานนท์นะครับชานนท์เนี่ยเป็นเพื่อนกับครูปอมนะครับผมในซีซั่นแรกที่เขาเนี่ยถูกครูปอมลบความจำแล้วเราไม่รู้ว่าตัวละครเนี้ยหายไปไหนนะครับผมถูกผอ.จัดการไปอย่างไรหรือเปล่าถ้าเราดูจากในภาพนี้โครงหน้าเนี่ยกับทรงผมก็คล้ายๆได้อยู่นะมองก็เป็นชานนท์ได้อยู่เหมือนกันอาจจะแบบโผล่มาช่วยในซีซั่นนี้นะครับและอีกหนึ่งคนเลยเนี่ยที่ใครหลายๆคนเนี่ยเดามากพอสมควรเหมือนกันนั่นก็คือโดดข้ามจักรวาลไปเลยนะครับผมอย่างคิมเดอะชิปเปอร์นะครับคิมนะครับผมในซีรีส์จิ้นนายกลายเป็นฉันเนี่ยเขาใส่ฮู้ดนะครับผมแบบเดียวกับในตัวละครลับของเรื่อง The Gifted เลยซึ่งหลายๆคนเนี่ยเดาว่าคิมเนี่ยจะมาโผล่เป็นตัวละครลับในเรื่อง The Gifted หรือเปล่าซึ่งมีคนคอมเมนต์แบบนั้นเยอะเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบหวังว่าคนขวาล่างเนี่ยจะเป็นคิมจาก The Shipper นะตัวละครลับเราว่าชานนท์ไม่ก็คิมในเรื่องจิ้นนายกลายเป็นฉันที่สงสัยคิมก็เพราะใส่เสื้อเหมือนกันตอนจบของเรื่องจิ้นนายกลายเป็นฉันมีตัวเลือกให้คิมหรือว่าผมลองปรับแสงสุดพบว่าผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อตัวเดียวกับคิมใน The Shipper ตอนจบบวกกับเอ็นเครดิตที่พระเจ้าบอกคิมว่ามีข้อเสนอเรื่อง The Shipper คิมเป็นตัวละครที่ฉลาดมากจนสอนครูได้คิมอาจจะมีพลังกิฟต์ด้านคณิตศาสตร์หรือภาษาศาสตร์ก็ได้ในโปสเตอร์คนที่ใส่ฮู้ดในมุมด้านล่างเป็นเสื้อตัวเดียวกับตัวละครคิมในซีรีส์ The Shipper จิ้นนายกลายเป็นฉันแต่ไม่รู้จะเชื่อมโยงอะไรไหมสำหรับความส่วนตัวของผมนะด้วยความที่ซีรีส์เนี่ยมันคนละแนวเลยอันนั้นแบบว่าจิ้นนะสายวาย The Gifted เนี่ยเป็นแบบโหแนวดาร์กแนวแบบว่ามีพลังอะไรเงี้ยถ้าเอาตัวละครคิมมากลายเป็นดาร์กแบบนี้มันแปลกนะมันเลยแบบดูเหมือนมันจะเอาจักรวาลทั้ง2จักรวาลเนี่ยมารวมกันจริงๆเหรอที่คนเนี่ยเดาแบบนั้นนะครับผม1แหละเสื้อมันเป็นเสื้อแบบเดียวกันเลยอาจจะต่างที่สีนะคิมเขาจะใส่สีฟ้าอ่อนนะครับส่วนในรูปเนี่ยอาจจะเป็นสีเทาหรือเขาอาจจะดูดสีจริงๆแล้วอาจจะเป็นสีฟ้าอ่อนก็ได้อันนี้เราไม่รู้แต่ว่าที่คนเดามากที่สุดเพราะว่าในตอนจบของเรื่องจิ้นนายกลายเป็นฉันเนี่ยเขาได้ทิ้งเอ็นเครดิตไว้นะครับผมว่าตัวละครคิมเนี่ยคือเขาไม่ได้สลับร่างกับนางเอกในเรื่องนะครับเขาได้เสียชีวิตไปเนี่ยซึ่งเขาอยู่บนสวรรค์นะครับแล้วก็มีเสียงของเทวดาหรือพระเจ้าอะไรเนี่ยที่บอกเขาว่ามีตัวเลือกจะมีตัวเลือกให้กับคิมและคิมก็บอกตัวเลือกอะไรและภาพเนี่ยก็ตัดไปตอนที่หมอกเนี่ยเข้ามานะครับผมแล้วก็วิญญาณของคิมเนี่ยก็ได้หายไปอันนี้คิมเนี่ยอาจจะถูกให้ไปเกิดใหม่ในร่างของคนอื่นหรืออาจจะได้ไปเกิดใหม่ในร่างของตัวเองอาจจะต้องมีเงื่อนไขบางอย่างในการกลับไปเกิดอะไรประมาณนั้นอันนี้คือเอ็นเครดิตนะครับผมซึ่งก็ทำให้หลายๆคนที่ดูเรื่องนี้เนี่ยเดากันไปต่างๆนานารวมถึงตัวละครคิมเนี่ยมาเกิดใหม่อาจจะมาอยู่ในเรื่อง The Gifted ก็เป็นได้นะครับอันนี้คือ1ประเด็นที่ใครหลายๆคนเนี่ยพูดถึง
และในปกนะครับผมมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่จุดเดียวและยังมีอีกหลายจุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านบนของผอเนี่ยตรงบันไดมีขาของคนคนนึงเนี่ยอยู่ในรูปซึ่งก็ใส่กางเกงแชลักนะครับผมคล้ายๆกับผอ.สุพจน์เลยตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวละครที่โผล่มาให้เราได้เห็นในทีเซอร์ไม่ว่าจะเป็นผอ.คนใหม่ซึ่งเขาต้องเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ต้องมาแบบแต่งตัวแนวดีมากๆเลยนะเพราะว่าเขาแต่งตัวคล้ายๆกับผอ.สุพจน์เลยอาจจะเป็นพวกแบบในคนในกระทรวงที่แบบมาร้ายกว่านี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผมก็คือตรงรูปที่ผอ.สุพจน์เนี่ยยืนอยู่ซึ่งตรงนั้นเนี่ยนอกจากรูปแล้วก็จะมีพวกใบประกาศอะไรอย่างนี้ก็จะคล้ายๆกับฉากในห้องกิฟต์นะครับผมของในซีซั่นแรกที่แบบมีใบประกาศของเด็กนักเรียนกิฟต์ที่ไปแข่งขันมารวมถึงถ้วยนะครับแล้วก็มีรูปของผอ.เนี่ยที่ถ่ายกับผู้หญิงที่เป็นนักเรียนกิฟต์รุ่นแรกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในรูปปกเนี่ยจะให้เราได้เห็นรูปของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นผอ.สุพจน์นะครับผมตอนวัยหนุ่มน่าจะเป็นลีที่รับบทผอ.สุพจน์ตอนวัยหนุ่มนะครับเพราะว่าดูจากทรงผมแล้วก็เหมือนถึงรูปมันจะไม่ค่อยชัดก็ตามนะครับพอขยายแล้วและตรงผอ.สุพจน์นะครับผมขยายดูดีๆแล้วเนี่ยเหมือนจะมีรูปผู้หญิงอีกคนนึงนะที่อยู่ข้างๆผอ.สุพจน์แต่พอมาดูอีกรูปนึงนะครับที่ไม่มีคนเลยผอ.สุพจน์ก็ไม่อยู่ตรงนี้ละกลายเป็นว่ามันไม่มีรูปผู้หญิงอะไรทั้งนั้นนะครับอีกจุดนึงนะครับผมก็จะเป็นสีพ่นสีแดงที่เขียนว่า fuck gifted ก็น่าจะเหมือนในตัวอย่างนะครับผมที่มีนักเรียนเนี่ยอาจจะแบบต่อต้านพวกนักเรียนกิฟต์มาขีดเขียนป้ายของผอ.สุพจน์นะครับผมว่า fuck gifted ซึ่งป้ายตรงนี้เนี่ยถ้าใครจำได้ในซีซั่นแรกนะครับจะเป็นป้ายที่เอาไว้ประกาศว่านักเรียนคนไหนเนี่ยเก่งที่สุดในโรงเรียนซึ่งตอนนั้นก็จะเป็นปุณนะครับแต่พอปุณเนี่ยมีเรื่องปุ๊บก็จะถูกเปลี่ยนจากปุณเนี่ยไปเป็นมนแทนครั้งนี้เนี่ยในซีซั่นนี้เนี่ยกลายเป็นผอ.สุพจน์เนี่ยหยุดบนป้ายแสดงว่าภาคนี้ผอ.เนี่ยเก่งที่สุดใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในรูปที่มันไม่มีคนกันบ้างดีกว่าซึ่งผมก็ได้ทำการขยายแสงให้มันแบบว่าเห็นได้ชัดแล้วว่ามีอะไรบ้างซึ่งในรูปนี้ที่ไม่มีคนแล้วก็ตัวละครลับฮูดดำแล้วก็จะไม่มีคนที่ยืนอยู่ข้างบนไม่มีแล้วคือไม่มีคนเลยเอาง่ายๆนะครับก็จะเห็นฟักกิฟเต็ดนะครับผมเห็นป้ายใบประกาศของผอ.สุพจน์แล้วก็ตรงกลางเลยตรงที่เป็นจุดตรงที่แปลงกับเวฟเนี่ยนั่งและยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆพวกเอกสารที่เขาเนี่ยพยายามค้นหาข้อมูลซึ่งในภาคแรกเราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยเอามาแปะตามบอร์ดในห้องของเขาเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับผมตรงที่เว็บนั่งอยู่เนี่ยมันมีเหมือนเป็นวิดีโอเทปนะครับผมที่วางอยู่ตรงนี้ด้วยอันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะสื่อว่าตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญอะไรแต่ถ้าใครดูในปกจริงๆนะครับผมจะไม่เห็นวิดีโอเทปตรงนี้นะเพราะว่าเว็บเนี่ยนั่งบังอยู่แล้วก็แปลงเนี่ยยืนบังอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้อาจจะเป็นเทปเพื่อไขคดีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันเป็นม้วนวิดีโอแบบนี้ถ้าเป็นใหญ่ๆก็เป็นวิดีโอใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเทปก็คือเป็นเทปคาสเซ็ตไว้ฟังมันต้องเป็นอะไรที่มันเก่ามากๆนะเพราะว่าสมัยนี้เขาไม่ได้ใช้เทปแบบนี้แล้วนะครับอาจจะเป็นเครื่องบันทึกเทปอะไรสักอย่างหนึ่งของใครนะครับและจุดที่ครูดารินนะครับผมยืนอยู่นะครับก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับเข็มฉีดยาที่ตกอยู่กับพื้นซึ่งในตัวทีเซอร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าครูดารินนะครับเขาเหมือนมีการปรุงยาอะไรบางอย่างที่เป็นสารสีแดงๆอยู่ในเข็มฉีดยานะอันนี้ไม่แน่ใจว่าฝ่ายวิชาการคนใหม่เขาจะทำยาเพื่อสลายหรือลบศักยภาพเนี่ยของนักเรียนขึ้นมาได้จริงๆหรือเปล่าเพราะในภาคแรกในซีซั่นแรกเนี่ยถ้าใครจำได้นะครับที่ครูรัตดาเนี่ยเอาไปไล่ฉีดนักเรียนกิฟต์ทุกคนซึ่งยานั้นมันไม่มีจริงครับมันเป็นยาที่ถูกผอ.สุพจน์เนี่ยสร้างขึ้นมาหลอกทุกคนเฉยๆจริงๆแล้วมันเป็นแค่วิตามินทุกคนเนี่ยไม่ได้ถูกลบศักยภาพออกไปนะแต่ว่าที่เขาเนี่ยคิดว่าตัวเองลบศักยภาพตัวเองออกไปได้เป็นเพราะว่าฝีมือของผอ.สุพจน์นะครับที่แบบจับคนอื่นแล้วก็ตอนนี้คุณไม่มีศักยภาพแล้วคือทำให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่มีศักยภาพแต่จริงๆแล้วตัวเองยังมีศักยภาพอยู่ซึ่งในตอนจบซีซั่นแรกมันก็เผยให้เราได้เห็นว่ายาตัวนี้เนี่ยไม่มีจริงไม่แน่นะครับผมซีซั่นนี้เนี่ยอาจจะผสมยาที่มันมีผลจริงๆก็เป็นได้อันนี้คือจุดที่เราเนี่ยได้เห็นเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าทางเพจของภาพดีทวีสุขเนี่ยได้มีการปล่อยภาพที่ไม่มีคนออกมาก็เลยทำให้เราได้เห็นอะไรเพิ่มเติมตรงนี้และนอกเหนือจากนั้นนะครับผมตรงจุดที่ไทม์เนี่ยนั่งอยู่เขาจะวางแผนที่ไว้ข้างๆมีคนเดาว่าไทม์เนี่ยน่าจะมีพลังเกี่ยวกับเรื่องแผนที่ก็เป็นได้พลังอะไรเกี่ยวกับเรื่องแผนที่เหรอแบบว่ารู้ตำแหน่งนู่นนี่นั่นของทุกที่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับซึ่งเรายังไม่ทราบพลังวิเศษของนักเรียนกิฟต์รุ่นใหม่นั่นเองนะวันนี้เรามาพูดมาคุยกันนะครับผมเกี่ยวกับอีกหลายปมที่เรายังไม่รู้จริงๆก็ยังไม่ได้อะไรมากมายนะซึ่งจุดที่ได้เพิ่มเติมจากในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นตรงใบประกาศของผอ.
แล้วก็มีรูปของผอ.แล้วก็ตรงเทปเนี่ยแหละที่เผยออกมาให้เราได้เห็นว่ามันมีเทปอยู่ตรงนี้ด้วยเทปตรงนี้ต้องสำคัญแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับผมถ้าเนื้อหาตรงไหนที่ผมพูดไปแล้วผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป